เอ่มปกติแล้วเวลาที่เรานึกถึงการจัดพอร์ตเพื่อการเกษียณนะคะภาพแรกที่หลายคนนึกถึงเนี่ยมักจะเป็นภาพของการแข่งรถฟอร์มูล่าวันค่ะอือฮึภาพการแข่งรถเหรอครับใช่ค่ะคือทุกคนพยายามเหยียบคันเร่งให้มิดเลยเพื่อทำความเร็วสูงสุดหรือที่เราชอบเรียกกันว่าการไล่ล่าผลตอบแทนขอบบนสุดเพื่อจะไปให้ถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุดไงคะแต่ปัญหาของการใช้ชุดคิดแบบฟอร์มูล่าวันในโลกการเงินเนี่ยคือเส้นทางสู่การเกษียณที่กินเวลาหลาย10 ปีมันไม่ใช่สนามแข่งทางเรียบที่มีทีมงานคอยกวาดเศษหินออกให้นะครับค่ะแล้วมันเหมือนกับอะไรล่ะคะมันคือการขับรถวิบากข้ามทะเลทรายและภูเขาชันตั้งหากครับถ้าเราเอารถฟอร์มูล่าวันที่โหลดเตี้ยสุดๆไปวิ่งพลาดตกหลุมขนาดใหญ่แค่หลุมเดียวช่วงล่างพังเครื่องยนต์ดับนั่นหมายถึงเราต้องออกจากการแข่งขันไปเลยตลอดกาลครับโหเห็นภาพชัดเลยค่ะถ้าการเกษียณคือการแข่งรถวิบากวันนี้ทีมงานก็มีคู่มือเอาชีวิตรอดฉบับสมบูรณ์มาฝากผู้ฟังทุกท่านค่ะใช่ครับน่าสนใจมากขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของทีมงานนะคะที่จะมาถอดรหัสกลยุทธ์การลงทุนแนวคิดอมตะหรือว่า Evergreen ที่ผ่านบทพิสูจน์มาแล้วในทุกสภาวะตลาดค่ะโดยวันนี้ทีมงานได้รวบรวมข้อมูลเชิงลึกจากสถาบันการเงินชั้นนำเลยค่ะทั้ง Saxo Banks, Lord Abbett, Just ETF ไปจนถึงตำราการประเมินมูลค่าจาก Wall Street Prep ครับผมเพื่อมาหาคำตอบว่าทำไมคนที่พยายามขับฟอร์มูล่าวันในทะเลทรายถึงไปไม่รอดและแนวคิด Margin of Safety จะกลายเป็นโรบากันกระแทกที่แข็งแกร่งที่สุดให้พวกเราได้อย่างไรค่ะการเปลี่ยนผ่านมุมมองตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะมันคือการย้ายจุดโฟกัสจากการตั้งคำถามว่าปีนี้ฉันจะทำกำไรให้ได้มากที่สุดได้อย่างไรไปสู่คำถามที่ว่าฉันจะสร้างโครงสร้างความมั่งคั่งอย่างไรให้ไม่มีวันพังทลายลงมาต่างหากครับใช่เลยค่ะก่อนที่เราจะไปสร้างระบบพอร์ตเกษียณเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าทำไมนักลงทุนส่วนใหญ่ถึงไปไม่ถึงเป้าหมายจากข้อมูลของสถาบันการเงินที่ทีมงานกลางดูเนี่ยจุดเริ่มต้นมักมาจากหลุมพรางของผลตอบแทนระยะสั้นค่ะยังไงนะครับคือพฤติกรรมของนักลงทุนส่วนใหญ่มักจะถูกดึงดูดด้วยสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนหวือหวาขอบบนหรือที่เราเรียกว่า upper bound ในระยะเวลาสั้นๆค่ะครับเพราะทุกคนมักจะมีความเชื่อฝังหัวนะคะว่าการเร่งสปีดเงินต้นคือทางลัดสู่การเกษียณที่เร็วที่สุดความเชื่อนั้นขัดแย้งกับข้อเท็จจริงทางคณิตศาสตร์การเงินอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับอ้าวเหรอคะทำไมล่ะคะคือถ้าเราเจาะลึกไปที่ทฤษฎี ergodicity ในโลกการเงินเนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างมหาศาลเลยนะครับระหว่างสิ่งที่เรียกว่าผลตอบแทนเฉลี่ยของตลาดภาพรวมกับผลตอบแทนจริงที่นักลงทุนรายบุคคลจะเหลือรอดในระยะยาวครับทฤษฎี ergodicity ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะกลไกของมันทำงานยังไงในบริบทของการลงทุนค่ะทำไมค่าเฉลี่ยของตลาดถึงไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้จริงๆลองจินตนาการภาพตามนี้นะครับสมมุติว่ามีคน100 คนนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูงพร้อมกันในเวลา1 ปีค่ะผลลัพธ์เมื่อนำผลกำไรและขาดทุนของทุกคนมาหารเฉลี่ยรวมกันมันอาจจะออกมาเป็นบวกที่ 10% ก็ได้นะครับนี่ก็คือค่าเฉลี่ยของตลาดที่มักจะถูกพาดหัวตามหน้าสื่อต่างๆใช่ไหมคะใช่เลยครับแต่นี่แหละครับคือจุดบอดเพราะในโลกความเป็นจริงพวกเราไม่ได้ลงทุนพร้อมกัน100 คนใน1 ปีจริงด้วยค่ะเราลงทุนแค่คนเดียวถูกต้องครับเราคือคนเพียงคนเดียวที่ต้องลงทุนต่อเนื่องติดต่อกันไปเรื่อยๆเป็นเวลาสัก 20-30 ปีหากในระหว่างการเดินทางที่ยาวนานนั้นมีเพียงปีใดปีหนึ่งที่เกิดฟองสบู่แตกแล้วพอร์ตของเราเจอกับความเสี่ยงส่วนหางหรือว่า tail risk นะครับโหไม่อยากจะคิดเลยค่ะครับจนเราขาดทุนหนักสัก 80% หรือ 90% เงินต้นของเราจะหายไปเกือบหมดเลยนะครับและแทบจะไม่มีวันสร้างความมั่งคั่งกลับมาได้อีกเลยนี่คือชะตากรรมจริงของนักลงทุนรายบุคคลครับภาพชัดเจนมากเลยค่ะสมมุติว่าเราเริ่มต้นด้วยเงิน1 ล้านบาทนะคะครับปีแรกเราทำผลตอบแทนได้ 100% เงินกลายเป็น2 ล้านบาทครับผมทุกคนก็คงจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะแล้วใช่ไหมคะแต่พอปีถัดมาตลาดพังขาดทุนไป 80% เงิน2 ล้านบาทนั้นจะเหลือแค่ 400,000 บาทเองนะคะใช่ครับหายไปเยอะมากซึ่งมันน้อยกว่าตอนที่เราเริ่มต้นเสียอีกค่ะและถ้าเราจะทำให้เงิน 400,000 บาทกลับไปเป็น2 ล้านบาทเหมือนเดิมเราไม่ได้ต้องการผลตอบแทนแค่ 80% นะคะเราต้องทำเท่าไหร่ครับเราต้องทำผลตอบแทนให้ได้ถึง 400% เลยค่ะแค่เพื่อกลับไปอยู่ที่จุดเดิมโอ้โหนี่แหละครับคือความจริงที่ว่า
คณิตศาสตร์ของการขาดทุนมันทำงานแบบไม่สมดุลและโหดร้ายเสมอครับน่ากลัวจริงๆค่ะการรักษาเงินต้นให้อยู่รอดในระยะยาวหลีกเลี่ยงสินทรัพย์ที่ราคาวิ่งแรงและตึงตัวเชิงมูลค่าจึงเป็นสมการที่สำคัญที่สุดครับไม่ใช่การพยายามหาผลตอบแทนสูงสุดในปีใดปีหนึ่งฟังดูแล้วเหมือนกับปรัชญาการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยนะคะที่เขาเปรียบเทียบเอาไว้ว่าเวลาที่เราสร้างสะพานเราจะออกแบบให้โครงสร้างมันรับน้ำหนักได้ 30,000 ปอนด์ครับผมแม้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราจะขับรถบรรทุกที่หนักแค่ 10,000 ปอนด์ข้ามมันก็ตามพื้นที่ส่วนเผื่อตรงนั้นละค่ะคือสิ่งที่จะมารับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าความผิดพลาดที่เราไม่คาดคิดงานวิจัยจากลอร์ดแอบบิทขยายความประเด็นนี้ไว้ลึกซึ้งมากนะครับเขาว่ายังไงบ้างคะคือเขาบอกว่าความท้าทายของการเผื่อพื้นที่ปลอดภัยหรือการลงทุนเน้นคุณค่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อนของตัวเลขคณิตศาสตร์หรอกครับแล้วมันอยู่ที่อะไรคะมันอยู่ที่ความทรมานทางจิตวิทยาล้นๆเลยครับการที่เราต้องถือเงินสดหรือถือสินทรัพย์ปลอดภัยที่ให้ผลตอบแทนไปเรื่อยๆช้าๆค่ะในขณะที่เห็นคนรอบตัวรวยข้ามคืนจากสินทรัพย์เก็งกำไรที่ราคาแพงเกินจริงมันเป็นเรื่องที่ฝืนสัญชาตญาณมนุษย์มากๆเลยนะครับอันนี้เห็นด้วย 100% เลยค่ะการนั่งทับมือตัวเองมองดูคนอื่นทำกำไร 200% หรือ 300% ในตลาดขาขึ้นเนี่ยมันเจ็บปวดมากนะคะใช่ครับโคตรเจ็บปวดเลยครับแต่ลอร์ดแอบบิทกำลังบอกพวกเราว่าการยอมทนความเจ็บปวดจากการตกรถในระยะสั้นแลกกับการรักษาเงินต้นไม่ให้พังพินาศเวลาเกิดวิกฤตคือสิ่งเดียวที่จะทำให้เราอยู่รอดจนจบวัฏจักรเศรษฐกิจได้ใช่ไหมคะถูกต้องที่สุดเลยครับการชนะในเกมการเงินระยะยาวคือการอยู่รอดให้นานที่สุดโดยไม่ถูกล้างพอร์ตครับค่ะเมื่อความปลอดภัยคือหัวใจหลักเราจึงต้องก้าวเข้าสู่กระบวนการแยกแยะครับว่าสินทรัพย์ที่ดูแน่กระดานแล้วเหมือนจะราคาถูกมันคือความคุ้มค่าจริงๆหรือเป็นแค่กับดักที่รอทุบทำลายเงินต้นของเราครับเดี๋ยวนะคะถ้าการเอาตัวรอดคือการหาของถูกงั้นเราก็แค่มองหาหุ้นที่อัตราส่วน PE หรือ Price to Earning Ratio ต่ำๆก็น่าจะจบแล้วใช่ไหมคะเพราะตัวเลขนี้เป็นมาตรวัดยอดฮิตที่ใครๆก็ใช้กันเลยค่ะนักลงทุนจำนวนมากตกหลุมพรางตรงนี้เลยครับยังไงคะมันใช้ไม่ได้หรอคะคือข้อจำกัดที่ใหญ่ที่สุดของ PE ก็คือตัว E หรือว่ากำไรเนี่ยมันเป็นข้อมูลย้อนหลังครับหมายความว่ามันคือกำไรที่บริษัททำได้ไปแล้วในอดีตหรอคะใช่ครับหากธุรกิจนั้นกำลังถูก disrupt หรือว่าสูญเสียความสามารถในการแข่งขันตัวหารก็คือกำไรต่อหุ้นหรือ EPS จะหดตัวลงอย่างรวดเร็วในไตรมาสถัดไปครับพอตัวหารลดลงค่า PE ก็เลยเด้งขึ้นใช่ไหมคะถูกต้องครับส่งผลให้หุ้นที่หน้ากระดานวันนี้ดูเหมือน PE ต่ำพลิกกลับกลายเป็นของแพงระยับในอนาคตอันใกล้เลยครับนี่คือกลไกพื้นฐานของสิ่งที่เรียกว่า value trap หรือกับดักมูลค่าครับโหถ้างั้นเราจะใช้เครื่องมืออะไรมาเป็นเกราะป้องกัน value trap ได้บ้างล่ะคะทาง Ryan O'Connell เขามีมุมมองในการวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะO'Connell เสนอให้เจาะลึกลงไปที่อัตราส่วน PBV หรือ Price to Book Value ควบคู่ไปกับการประเมินคุณภาพของสินทรัพย์ครับโดยเฉพาะเวลาเราวิเคราะห์กลุ่มสถาบันการเงินขยายความนิดหนึ่งได้ไหมคะได้ครับเขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพระหว่างธนาคารขนาดใหญ่ระดับโลกอย่าง JP Morgan Chase กับธนาคารระดับภูมิภาคที่กำลังเผชิญปัญหาครับกลไกมันต่างกันยังไงคะทำไม2กลุ่มนี้ถึงถูกตลาดให้มูลค่าต่างกันสำหรับธนาคารขนาดใหญ่ที่มีขีดความสามารถในการทำกำไรสูงสมมุติว่ามี ROE หรือผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นในระดับ 17% ค่ะตลาดจะยินดีจ่ายพรีเมียมครับโดยให้ราคาซื้อขายที่ PBV ประมาณ 2.17 เท่าเพราะนักลงทุนเชื่อมั่นในคุณภาพของสินทรัพย์ครับเข้าใจได้ค่ะแล้วธนาคารภูมิภาคล่ะคะในทางกลับกันธนาคารภูมิภาคที่ผลประกอบการย่ำแย่มี ROE เพียงแค่ 4%ตลาดก็จะกดราคาให้เทรดที่ PBV เพียง 0.80 เท่าครับหรือแปลว่าราคาหุ้นถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีไปแล้วเดี๋ยวนะคะถ้าหุ้นธนาคารเล็กเทรดกันที่ระดับต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีหรือ PBV ต่ำกว่า1เท่าเนี่ยมันก็แปลว่าเรากำลังซื้อของถูกซื้อในราคาที่มีส่วนลดลึกๆสิคะแบบนี้น่าจะสอดคล้องกับหลักการ margin of safety ไม่ใช่หรอคะมันดูเหมือนจะปลอดภัยนะครับแต่นี่คือภาพลวงตาทางบัญชีที่อันตรายที่สุดเลยครับเราต้องทำความเข้าใจกลไกของมันก่อนยังไงคะมันหลอกเรายังไงคือมูลค่าทางบัญชีหรือ book value เนี่ยมันคือสินทรัพย์หักลบด้วยหนี้สินใช่ไหมครับค่ะใช่ค่ะ
หากธนาคารแห่งนั้นกำลังเจอกับสภาวะต้นทุนเครดิตหรือเครดิตคอสที่พุ่งสูงขึ้นหรือว่ามีหนี้เสียหรือ NPL ก้อนใหญ่ซ่อนอยู่ในงบหนี้เสียเหล่านั้นจะบังคับให้ธนาคารต้องตั้งสำรองและตัดจำหน่ายสินทรัพย์ทิ้งครับอ๋อความหมายก็คือพอสินทรัพย์ฝั่งซ้ายของสมการลดลงตัว book value ที่เป็นส่วนทุนฝั่งขวาก็ต้องหดตัวตามลงมาเพื่อรักษาความสมดุลใช่ไหมคะถูกต้องตามกลไกเลยครับและเมื่อตัวหารคือ book value หดตัวลงอย่างรวดเร็วหุ้นที่พวกเราเคยคิดว่าซื้อมาได้ถูกๆที่ PBV 0.80 เท่าเนี่ยค่ะจู่ๆตัวเลขอาจจะดีดกลับขึ้นไปเป็น 1.2 เท่าหรือ 1.5 เท่าในพริบตาโดยที่ราคาหุ้นไม่ได้ขยับขึ้นเลยนะครับโหอันนี้ไม่ใช่ความปลอดภัยแล้วล่ะค่ะแต่มันคือสัญญาณเตือนภัยขอบบนที่กำลังบอกว่ามูลค่าทางบัญชีที่เราเห็นนะกำลังระเหยไปพร้อมกับหนี้เสียเลยนะคะใช่ครับอันตรายมากครับแต่ขอแย้งในมุมมองของนักลงทุนสายปันผลนิดนึงนะคะได้เลยครับคือถ้าสมมุติว่าหุ้นตัวหนึ่งราคาตกหนักมากจากสาเหตุอะไรก็ตามเถอะจนทำให้อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลหรือ dividend yields เนี่ยพุ่งกระฉูดขึ้นไปแต่ระดับ 12% หรือ 15% เลยเราไม่ควรจะรีบคว้าโอกาสนี้ไว้เพื่อรับกระแสเงินสดกลับเข้าพอร์ตหรอคะแบบถือคติว่าได้เงินสดมาก่อนก็อุ่นใจอะค่ะข้อมูลจากงานวิจัยเตือนเรื่องนี้ไว้อย่างหนักแน่นเลยนะครับเตือนว่ายังไงคะนี่คือสภาวะที่เรียกว่า dividend trap หรือกับดักเงินปันผลครับการซื้อหุ้นเพียงเพราะปันผล 15% หลังจากที่ราคาหุ้นพังทลายลงมาเนี่ยมันเปรียบเสมือนการที่เราดีใจที่กัปตันเรือไททานิกเสนอของหวานให้เราเพิ่มเป็น3จานในขณะที่เรือกำลังจมครับโอ้โหโดยที่เราไม่รู้เลยนะครับว่าค่าของหวานนั้นถูกจ่ายด้วยการเอาเรือชูชีพของเราไปขายครับเป็นภาพที่เห็นแล้วสยองเลยค่ะแปลว่าไอ้ตัวเลข 15% ที่เราเห็นหน้ากระดานมันสูงขึ้นไม่ได้เป็นเพราะบริษัทเก่งขึ้นหรือว่าหาเงินได้มากขึ้นใช่ไหมคะใช่ครับแต่เป็นเพราะตัวหารหรือก็คือราคาหุ้นเนี่ยมันดิ่งลงเหวไปแล้วต่างหากครับชัดเจนเลยค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าเราไปเช็ดอัตราการจ่ายปันผลหรือ payout ratio แล้วพบว่ามันสูงเกิน 100% ของกำไรแปลว่าบริษัทจ่ายเกินกว่าที่หามาได้เหรอคะถูกต้องครับหรือบริษัทต้องยอมก่อนหนี้กู้เงินมาเพื่อจ่ายปันผลเพื่อจะรักษาระดับเอาใจนักลงทุนในที่สุดเงินต้นในพอร์ตของผู้ฟังก็จะถูกกัดกินจนหมดครับน่ากลัวมากค่ะบทสรุปของคลังเสบียงที่แกร่งที่สุดจึงไม่ใช่แค่การหาของถูกครับแต่คือการสะสมหุ้นคุณค่าที่ราคาลดส่วนลดลึกหรือ deep discount จน PBV ต่ำกว่า 1 เท่าในบริษัทที่มีโครงสร้างการเงินแข็งแกร่งไม่มีปัญหาหนี้เสียซ่อนเร้นเท่านั้นครับการตั้งรับในโซนขอบล่างราคาปลอดภัยแบบนี้ต่างหากครับคือการสร้าง margin of safety ที่แท้จริงเข้าใจทะลุปลุโป่งเลยค่ะหลังจากที่เราเข้าใจสมการความอยู่รอดหลีกเลี่ยงกับดักมูลค่าและไม่หลงกลกับตันเรือไททานิกแล้วนะคะครับผม F และ K Asset แนะนำเรายังไงบ้างคะในการสร้างระบบป้องกันความผันผวนนี้จากสถิติและข้อมูลเชิงลึกนะครับยุทธศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับในการบริหารเงินออมระยะยาว 10 ปีขึ้นไปคือการวางระบบคุมหน้าตักแบบ 2 ถังเงินครับที่เขาเรียกกันว่ากลยุทธ์ Core Satellite นั่นเองครับCore Satellite สัดส่วนเป็นยังไงคะโดยจะแบ่งสัดส่วนเป็น 80/20 หรือ 70/30 ครับโครงสร้างนี้ออกแบบมาเพื่อล็อกเสถียรภาพของความมั่งคั่งหลักไม่ให้ถูกผลกระทบจากความผันผวนในส่วนเสริมครับเพื่อให้ผู้ฟังเห็นภาพนะคะทีมงานขอเปรียบเทียบการจัดพอร์ตแบบ Core Satellite เนี่ยเหมือนกับการจัดทัพทางการทหารค่ะยังไงครับคือ Core Portfolio เปรียบเสมือนกองทัพหลักที่มีอาวุธหนักค่ะมีหน้าที่ยึดและรักษาพื้นที่ในระยะยาวส่วน Satellite Portfolio เนี่ยก็คือหน่วยรบพิเศษที่เคลื่อนที่เร็วคอยดักซุ่มและฉกฉวยโอกาสในพื้นที่เฉพาะเจาะจงค่ะที่เห็นภาพชัดเจนมากครับถ้าเราเจาะไปที่กองทัพหลักหรือว่าถังที่ 1เราควรจะวางกลยุทธ์ยังไงดีคะถังที่ 1หรือแกนหลักพอร์ตเนี่ยเราจะวางน้ำหนักจัดเต็มที่ 70-80% ของเงินลงทุนทั้งหมดเลยครับเป้าหมายหลักของถังนี้คือการใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นครับข้อมูลแนะนำให้วางเงินไว้ในกองทุนรวมดัชนีหุ้นโลกชนิดที่จ่ายปันผลนะครับเพราะมันเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในบริษัทผู้นำนวัตกรรมระดับโลกครับแล้วกลไกการทบต้นของกองทุนดัชนีชนิดจ่ายปันผลเนี่ยมันทำงานยังไงในสภาวะที่ตลาดผันผวนคะทำไมมันถึงเป็นกองทัพหลักที่ทรงพลังได้กลไกมันล้ำลึกมากครับ
คือเมื่อตลาดโลกเกิดความผันผวน และระดับราคา NAV ของกองทุนย่อตัวลงมาเข้าสู่โซนปลอดภัยขอบล่าง หากบริษัทในดัชนียังคงจ่ายปันผลได้ อัตราปันผลเงินบาทต่อหน่วย หรือ DPS ที่เราได้รับจะมีอำนาจซื้อที่สูงขึ้นอย่างมากเลยครับ อ๋อ เพราะว่าราคา NAV มันถูกลงใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เมื่อเรานำปันผลก้อนหนานั้นกลับไปซื้อหน่วยลงทุนเพิ่มในช่วงที่ NAV ตกต่ำมันคือการเร่งสปีดจำนวนหน่วยลงทุนในมือให้ทวีคูณขึ้นครับ ว้าว และเมื่อวัฏจักรตลาดฟื้นตัวควบกับการเติบโตขยายใหญ่ของเงินต้นหรือ Capital Appreciation จากกำไรของบริษัทนวัตกรรมโลก พอร์ตของเราก็จะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยครับ นี่คือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส หรือการใช้ประโยชน์จากความผันผวนให้เป็นแต้งต่อนี่เองค่ะ ใช่เลยครับ ชัดเจนค่ะว่าทัพหลักมีหน้าที่สร้างความมั่งคั่งผ่านการทบต้นระยะยาว แล้วสำหรับถังที่ 2 ที่เป็นส่วนเสริมพอร์ตล่ะคะ ครับ Satellite Portfolio ที่มีสัดส่วน 20-30% เราจะใช้งานหน่วยรบพิเศษนี้ยังไงคะ ถังที่ 2 นี้ เราจะกันเงินหน้าตากไว้ดักซุ่มช้อนเก็บหุ้นคุณค่าที่ราคาประหยัดและเทรดต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี หรือ PBV ต่ำกว่า 1 ครับ อ๋อ ตามเกณฑ์ Margin of Safety ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เป๊ะเลยใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ หน้าที่หลักของถังนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อลุ้นให้หุ้นเด้ง 3-4 เท่าในเวลาสั้นๆนะครับ แต่มีไว้เพื่อปั๊มกระแสเงินสดรายปีที่มั่นคง กลับมาค้ำหลังบ้านของพอร์ตรวมครับ เป็นเหมือนเบาะรองรับแรงกระแทกชั้นดีเลยนะคะ ที่ช่วยให้เราบริหารหน้าตักได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็สยบเสียงรบกวนจากตลาดได้อยู่หมัดเลย ถูกต้องเลยครับ แต่เดี๋ยวนะคะ พอมีทั้งการดักซุ่มช้อนหุ้น การทบต้นหน่วยลงทุน กลยุทธ์มันเริ่มฟังดูเป็นระบบที่ต้องใช้ความใส่ใจสูงมากเลยค่ะ ในทางปฏิบัติ ผู้ฟังจะต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอกระดานหุ้น เพื่อคอยปรับพอร์ตรับความผันผวนตลอดเวลาไหมคะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นชีวิตหลังเกษียณคงเครียดน่าดูเลยค่ะ บทวิเคราะห์จาก KSS ย้ำประเด็นนี้ไว้ชัดเจนเลยนะครับว่ากุญแจสำคัญที่ทำให้ระบบ Core Satellite ทำงานได้จริง ไม่ใช่การเฝ้าหน้าจอครับ อ้าว แล้วคืออะไรคะ ไม่ใช่การพยายามจับจังหวะตลาดแบบรายวันด้วย แต่คือสิ่งที่เรียกว่าวินัย และการปรับสมดุลหรือ rebalancing ครับ Rebalancing ทำงานยังไงคะ เราเพียงแค่กำหนดรอบเวลาล่วงหน้าอย่างเคร่งครัดเลยครับ เช่น ทุกๆ 6 เดือนหรือ 1 ปี เพื่อมาดูว่าสัดส่วนพอร์ตมันเพี้ยนไปจาก 80-20 หรือเปล่า ถ้ายกตัวอย่างเช่น หุ้นใน Satellite เติบโตจนกินสัดส่วนไปถึง 30% เราก็แค่เทขายกำไรส่วนเกินนั้นทิ้งครับ แล้วเอาเงินไปทำอะไรคะ แล้วโยนเงินกลับไปเติมใน Core Portfolio ครับ ให้สัดส่วนกลับมาเป็น 80-20 เหมือนเดิม อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ กระบวนการนี้ออกแบบมาเพื่อบังคับให้เราซื้อถูกขายแพงอย่างเป็นระบบครับ และตัดอารมณ์ตื่นตระหนก หรือความโลภออกจากการตัดสินใจลงทุนโดยสิ้นเชิงเลยครับ ถ้าอย่างนั้นภาพรวมทั้งหมดที่ทีมงานคุยกันมา ตั้งแต่การขับรถวิบากข้ามทะเลทราย กลยุทธ์ Core Satellite และ Margin of Safety เนี่ย มันก็เปรียบเสมือนการเลือกรถที่มีโครงสร้างหลักที่ทนทานต่อแรงกระแทก ควบคู่ไปกับการมีระบบช่วงล่างการสะเทือนพิเศษที่คอยดูดซับหลุมบ่อใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ทำให้เราขับไปถึงเส้นชัยในอีก 20 หรือ 30 ปีข้างหน้าได้อย่างปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ เป็นบทสรุปที่ครอบคลุมมากครับ และถ้าเรานำข้อมูลทั้งหมดนี้มาขมวดปมเนี่ยมันจะนำไปสู่ประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดมากเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องประสิทธิภาพของตลาดหรือ market efficiency ครับ น่าสนใจค่ะ เรื่องประสิทธิภาพของตลาดมันมาอธิบายปรากฏการณ์ Margin of Safety ได้ยังไงคะ ลองพิจารณาด้วยตรรกะนี้นะครับ หากตลาดการเงินที่เราอยู่มีความสมบูรณ์แบบ 100% สะท้อนข้อมูลทุกอย่างลงไปในราคาได้อย่างถูกต้องเสมอ ค่ะ แนวคิดเรื่อง Margin of Safety เนี่ยจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริงบนโลกนี้เลยนะครับ ทำไมล่ะคะ เพราะสินทรัพย์ทุกตัวจะถูกตั้งราคาไว้พอดีกับมูลค่าที่แท้จริงเสมอครับ ไม่มีคำว่าถูกเกินไปหรือแพงเกินไป จริงด้วยค่ะ ดังนั้นโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งมหาศาลจึงมักจะซ่อนอยู่ในช่วงเวลาที่ตลาดไร้เหตุผลที่สุด ตื่นตระหนกที่สุด และเทขายสินทรัพย์ชั้นดีออกมาในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีนั่นเองครับ โห ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าทักษะในการอ่านงบการเงิน อาจจะไม่สำคัญเท่ากับความแข็งแกร่งของสภาพจิตใจเลยนะคะ นั่นคือแก่นแท้เลยครับ สิ่งที่สำคัญกว่าทักษะการวิเคราะห์งบดุล คือความอดทนทางอารมณ์ที่จะรอคอยช่วงเวลาที่ตลาดไร้เหตุผลเหล่านั้นครับ และมีความกล้าหาญมากพอที่จะปฏิบัติตามวินัยของพิมพ์เขียวพอร์ตเกษียณที่เราวางไว้ โดยไม่หวั่นไหวไปกับเสียงเชียร์หรือเสียงขู่ในกระดานหุ้นครับ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้เกิดจากการเหยียบคันเร่งให้มิด
แต่เกิดจากการออกแบบโครงสร้างที่ทนทานต่อการพังทลาย และปล่อยให้พลังของการทบต้นได้ทำงานของมันอย่างเงียบๆนั่นเองค่ะ ถูกต้องที่สุดเลยครับ หลังจากชำแหละสมการความมั่งคั่งแฝงปะทะแต้มต่อ Margin of Safety ทางบัญชีไปแล้ว ทุกท่านเลือกที่จะวางระบบพอร์ตเกษียณด้วยเน้นกระแสเงินสดรายปีจากหุ้นคุณค่าในประเทศ หรือเลือกพลิกแนวคิด ควบแต้มต่อ 2 เด้งพ่วงพลังทบต้นโลกของกองทุนดัชนีข้ามชาติคอมเมนต์มุมมองของทุกท่านไว้ใต้คลิปเลยค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ